วัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวการติดตั้งระบบพุชสตาร์ทบน Honda CR-V G3 นะครับแบบคีย์เลสนะครับพร้อมกระจกพับออโต้นะครับเมื่อเราเดินเข้าใกล้รถนะครับรถก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัตินะครับโอเคนะครับกระจกกลางนะครับเมื่อเราเดินห่างออกจากรถก็จะล็อกให้นะครับพร้อมกระจกพับนะครับไฟกระพริบนะครับการสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับกดปุ่มค้างไว้นะครับ3 วิเมื่อรถสตาร์ทนะครับกระจกก็จะกลางนะครับกระจกกลางแล้วนะครับการดับเครื่องยนต์ก็กดปุ่มเดิมค้างไว้นะครับต่อไปเป็นการใช้งานทั่วไปในรถนะครับเดินเข้าใกล้รถก็จะปลดล็อกให้นะครับกดปุ่ม1 ครั้งนะครับเป็นไฟ ACC ครับวิทยุทำงานกล้องทำงานนะครับระบบไฟวิทยุเครื่องเสียงทำงานนะครับกดครั้งที่2เป็นไฟหน้าปัดนะครับระบบไฟทุกอย่างทำงานนะครับกดอีกครั้งก็คือดับนะครับถ้าอยากสตาร์ทเครื่องยนต์ก็เหยียบเบรกพร้อมกดปุ่ม1 ครั้งนะครับกดสตาร์ทนะครับเมื่อเราขับรถไปรถก็จะล็อกให้ออโต้นะครับแล้วก็เมื่อระดับเครื่องยนต์รถก็จะปลดล็อกให้นะครับพร้อมรีโมทสวยๆ2 ชุดนะครับติดโลโก้แล้วก็กับดอกสำรองเรียบร้อย2 ชุดนะครับ Honda CR-V นะครับสนใจติดต่อกลับมาครับเมื่อต้องการดับเครื่องยนต์ก็เหยียบเบรกพร้อมกดปุ่มนะครับรีโมท2 ชุดนะครับขอบคุณครับ